สวัสดีครับมาถึง EP ที่ 99 นี้แล้วนะครับผมสำหรับ EP ที่ 99 นี้เรามาทำข้อความแบบนี้กันดีกว่าครับผมมันจะเป็นตัวคลื่นแล้วก็เป็น Perspective อย่างนี้นะครับผมว่าแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยกันครับเริ่มแรกนี้เราใช้เครื่องมือ Type Tool นี่ครับสร้างข้อความของเราขึ้นมาก่อนเอาเป็นข้อความนี้แล้วกันนะครับ Designขยายขึ้นมาให้เห็นชัดหน่อยแนะนำให้ใช้เป็นตัวหนังสือที่หนาๆหน่อยนะครับเป็นฟอนต์ที่หนาๆดูชัดๆผมใช้คณิตแล้วก็เป็นแบล็กเลยครับผมหนาดีครับผมจากนั้นเราก็มาที่ Object ครับผมมาเลือก Envelope Distort แล้วก็เลือก Make with Mesh เลือกเป็น4นะครับผมกดปุ่มโอเคครับไปดูใกล้ๆตอนนี้ก็จะมีเมสที่เราสร้างขึ้นมา4ส่วนนะครับผมมาที่เครื่องมือ Direct Selection Tool นะครับหรือตัวลูกศรสีขาวเนี่ยครับทำการลากเลือกอันที่2กับอันที่4นี่ครับทำการขยับมาทางขวานะครับเขาก็จะเคิร์ฟหน่อยเยอะไปหน่อยนิดนึงก็ได้ครับกดจากนั้นเราก็มาที่เครื่องมือตัวนี้ครับ Free Transform นะครับผมเลือกเป็นอันนี้ครับ Perspective Distort นี่ครับเลือกมุมด้านใดด้านหนึ่งที่เราต้องการขยายนะครับส่วนผมเลือกด้านนี้ครับมันก็จะเป็น Perspective อย่างนี้ให้เราครับเราอาจจะเพิ่มความยาวของเขามาหน่อยจะได้เห็นตัวหนังสือชัดๆครับเป็นไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับเท่านี้เราก็จะได้ตัวหนังสือข้อความสไตล์ Perspective ที่เป็นคลื่นนะครับผมที่สำคัญเนี่ยเราสามารถแก้ไขข้อความได้อีกครั้งเหมือนกันครับอย่างนี้เราก็จะมาตรงนี้ครับ Edit Content เนี่ยครับแล้วเปลี่ยนข้อความของเราใหม่จากคำว่า Design เปลี่ยนเป็นกราฟิกก็จะเป็น2ข้อความนะครับผมเป็นไงบ้างครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับวิธีการใช้เครื่องมือสร้างเอฟเฟกต์ตัวหนังสือรูปคลื่นอย่างนี้ไหนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับคลิปสำหรับ EP นี้ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยละกันนะครับผมสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยละกันครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ